เราไม่ต้องลองผิดลองถูกเราเชื่อว่าเลฟโก้เนี่ยเป็นพาร์ทเนอร์กับเบต้าโกลเลฟโก้มีความรู้มีประสบการณ์และมีเทคโนโลยีเรื่องการเมนเทนแนนซ์มากกว่าเบต้าโกลสิ่งหนึ่งถ้าเราสามารถร่วมกันถ่ายทอดองค์ความรู้ผมเชื่อว่าเลฟโก้จะเข้ามาช่วยในการเมนเทนแนนซ์และป้องกันเบรกดาวน์เพิ่มอัพไทม์ได้ดีพอสมควรอย่างที่ทราบนะฮะเทคโนโลยีทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเลฟโก้พยายามจะก้าวตามให้ทันเพื่อสร้าง Impact ให้กับเบทาโกเป็นโรงงานอุตสาหกรรมอาหารที่ดีที่สุดและมี reliability ที่สูงที่สุดเบทาโกเป็นบริษัทอุตสาหกรรมอาหารชั้นนำที่มุ่งมั่นเพิ่มคุณค่าชีวิตของทุกคนด้วยอาหารที่ดีกว่าเรามีสายการผลิตที่ค่อนข้างยาวนะครับมีตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและก็ปลายน้ำประกอบกับ Direction ของเครือเบทาโกนะครับเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือเราเรียกว่าเบทาโก360 องศา Transformation ในการทำงานเนี่ยมันยากที่จะให้คนทั้ง 30,000 คนหล่อหลอมเป็นการทำงานเป็นหนึ่งเดียวเราก็เลยต้องพยายามจะทุ่มเทถ่ายทอดความคิดความรู้สึกให้เป็นหนึ่งเดียวด้วยผ่านแนวคิดที่ว่า One Thought One Goal แล้วก็ One Team ให้ได้นะครับหลังจากที่เราได้นำเทคโนโลยีของ RedGoNext เข้ามานะครับซึ่งประกอบด้วยนะครับมี Smart Motor นะครับแล้วก็มี Vibration Sensor เนี่ยซึ่งจะนำข้อมูลต่างๆมาโชว์ใน Machine Health Dashboard นะครับทำให้เราทราบปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็ถูกต้องครับเนื่องจากทางเบทาโกเราตอนนี้นะครับเราก็มีการวางรากฐานในส่วนของการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีไม่ว่าจะส่วนของการผลิตและกระบวนการในเรื่องของ supply chain ทั้งหมดตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำการเอาข้อมูลตัวนี้เนี่ยเอามาใช้เพื่อประกอบการทำการบำรุงรักษาตามสภาพหรือ condition based maintenance นะฮะเพื่อทำการบำรุงรักษาทำให้การผลิตของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพและต่อเนื่องไปอย่างไร้รอยต่อตรงด้านนี้ครับนอกจาก condition based maintenance แล้วยังเอมไปถึง predictive maintenance ด้วยครับหลังจากเราได้ร่วมมือกับเลฟโก้คุณภาพชีวิตของทีมงานของเราดีขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวเพราะว่าเราสามารถรู้สุขภาพของเครื่องจักรและก็ไปวางแผนการซ่อมบำรุงเครื่องจักรได้ก่อนที่เครื่องจักรจะเบรกดาวน์รับผิดชอบเราเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องจักรครับผมชีวิตดีขึ้นครับไม่ต้องมาอดหลับอดนอนเวลากลางคืนดีอย่างนึงคือเขามีการแจ้งเตือนในการที่รู้ว่าเครื่องจักรที่จะเสียมันสะดวกสบายมากขึ้นSCGC นะครับเราได้เห็นการแข่งขันที่มากขึ้นนะครับสำหรับธุรกิจอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมาหลายปีแล้วก็มีการแข่งขันที่เข้มข้นขึ้นมีคู่แข่งที่มาจากหลายประเทศมากขึ้นแล้วก็มีความต้องการของลูกค้าที่หลากหลายขึ้นก็ทางเราเนี่ยก็มีการพัฒนา Digital Technology Solution นะครับเราเรียกว่า DRS by RedGoNext เนี่ยมาใช้กับอุตสาหกรรมการผลิตมาใช้กับโรงงานของเราก็เราทำมาหลายปีแล้วเราเป็นคนใช้เองเนี่ยก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงเนื่องจากเราอยู่ในอุตสาหกรรมที่เรียกว่าเป็น value chain นะครับมันต้องไปด้วยกันทั้งเชนแล้วเรามีอุตสาหกรรมกลางน้ำปลายน้ำที่เป็นคู่ค้านั้นเป็นเรื่องที่เราเนี่ยจำเป็นเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีเราเอาโซลูชันที่เราใช้งานได้ดีเนี่ยเอามาใช้อยู่ใน value chain ของเราRedGoNext เล็งเห็นถึงความท้าทายในอุตสาหกรรมนะครับในเรื่อง Digital Disruption ซึ่งทาง RedGoNext เองนะครับซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่ม SCGC นะครับมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาโซลูชันที่ตอบโจทย์ความท้าทายนี้นะครับโดยอาศัยความเชี่ยวชาญของบุคลากรเรามากกว่า 40 ปีรวมถึงดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับในระดับโลกนะครับออกมาเป็นโซลูชันที่เรียกว่า DRS by RedGoNext หรือ Digital Reliability Service Solution นะครับซึ่งโซลูชันนี้นะครับจะช่วยยกระดับโรงงานอุตสาหกรรมไปสู่ Smart Manufacturing 4.0 นะครับความโดดเด่นของ Solution LEFCO นะก็คือการผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่าง IT และ OT เทคโนโลยีนะฮะซึ่งการผสมผสานกันอย่างลงตัวเนี่ยมันทำให้เกิดการวิเคราะห์นะฮะในเชิงเทคนิคเนี่ยได้อย่างครบถ้วนถูกต้องแม่นยำทันต่อเวลาเรามีนโยบายที่ชัดเจนที่จะให้ทางทุกโรงงานของเราเนี่ยไปถึง Industrial 4.0 ให้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็มีพาร์ทเนอร์นะครับที่จะมาร่วมเดินทางไปกับเรานั่นคือ RedGoNext จาก SCG Chemical RedGoNext ได้เข้ามาช่วยเรานะครับที่เข้ามาในการนำเทคโนโลยีเข้ามาแล้วก็ช่วยพัฒนาคนของเรานะครับให้มี knowledge know how มากขึ้นนะครับร่วมกันแก้ปัญหาขึ้นมาแล้วทำให้
เราสามารถแก้ปัญหาได้เบรกดาวน์ของเราตอนนี้ลดลงนะครับแล้วทำให้เรามั่นใจมากขึ้นครับว่าเราสามารถที่จะพัฒนางานได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรามีโครงการที่เพิ่มเติมต่อจากเดิมนี่ก็คือ APM 4.0 นะครับที่จะพัฒนาทั้งระบบและก็คนเพื่อพัฒนางานซ่อมบำรุงของเราให้สูงยิ่งขึ้นครับ เราอยู่ในอุตสาหกรรม value chain เพราะฉะนั้นเบทาโกเนี่ยเป็นคู่ค้าที่สำคัญของเราอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วนะครับนานมากเลยก็ผลคือว่า DRS เนี่ยเป็นโซลูชันที่เหมาะสมเป็นโซลูชันเนี่ยที่เอามาใช้งานที่เบทาโกเนี่ยก็จะสามารถทำให้เบทาโกแข่งขันได้ดีขึ้นสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นทาง Lepco Next ก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับได้เป็นพันธมิตรกับทางเบทาโกถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญนะครับในการที่ยกระดับอุตสาหกรรมอาหารของประเทศไทยทาง Lepco Next เองมีผู้เชี่ยวชาญในด้านดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับรวมถึงความเชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมผนวกเข้ากับความเชี่ยวชาญในกระบวนการผลิตอาหารของเบทาโกรวมถึงความเข้าใจในเรื่องของเครื่องจักรของทางเบทาโกรทำให้เราสามารถที่จะให้บริการหรือให้โซลูชัน DRS เพื่อตอบโจทย์เบทาโกรในการพัฒนาการผลิตของโรงงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงยกระดับตัวการเดินเครื่องจักรลด unplanned breakdown ของทางเบทาโกรรวมถึงสามารถสนับสนุนนวัตกรรมใหม่ๆนะครับในด้านผลิตภัณฑ์อาหารของทางเบทาโกรให้เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วครับเทคโนโลยีทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว Lepco พยายามจะก้าวตามให้ทันนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างเซ็นเซอร์ใหม่ๆนะฮะการสร้างแพลตฟอร์มใหม่ๆรวมถึงการใช้ AI เทคโนโลยีเนี่ยผสมผสานกับเซ็นเซอร์และแพลตฟอร์มเหล่านั้นเพื่อให้มีการพัฒนาที่ดีขึ้นสูงขึ้นเพื่อสร้าง Impact ให้กับเบทาโกเป็นโรงงานอุตสาหกรรมอาหารที่ดีที่สุดและมี reliability ที่สูงที่สุด